a good student I'm a good student สวัสดีครับผมอาจารย์อดัม Bradshaw กับ Movie Hits with Adam ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 3 ทุ่มทาง True for You ช่อง 24 นะครับสำหรับภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันในวันนี้ก็คือภาพยนตร์ชุดซอมบี้ไซไฟสุดมันนั่นก็คือ Resident Evil 3 Extinction พีชีวะ 3 สงครามสูญพันธุ์ไวรัสนั่นเอง We're surrounded. We need help. Can anyone hear us? Can anyone help us, please? Of course, every time, Mama. ตะกี้เขาพูดว่า we need help Can anyone hear us Can anyone help us please ซึ่งแปลว่าพวกเราต้องการความช่วยเหลือมีใครได้ยินพวกเราไหมมีใครช่วยเหลือพวกเราได้ไหมได้โปรดนั่นเองนะครับคำว่า HEAR แปลว่าได้ยินนะครับเช่นคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วถามว่าได้ยินเช่นไหมก็คือ Can you hear me Can you hear me ตอบได้ว่า Yes I can hear you หรือ No I can't hear you ไม่ได้ยินเลยนะครับหรืออีกคำหนึ่งที่พ้องเสียงกับคำว่า HEAR ก็คือ HERE แปลว่าที่นี่หรือตรงนี้นะครับเช่น Are you here Are you here คุณอยู่ที่นี่ไหม Yeah I'm still here ฉันยังอยู่ที่นี่นะครับ I'm here ฉันอยู่ที่นี่ Here HEAR หรือ HERE ก็ได้ครับเอาละครับถึงเวลาของ Movie Hits หนังดัง Box Office ของ True for You ช่อง 24 แล้วนะครับ Have a good time right here on True for You